เปิดเบื้องหลังปฏิบัติการทางการทูตครั้งประวัติศาสตร์ผ่านภาพยนตร์โดยหม่อมราชวงศ์ครึกฤทธิ์เยือนจีนซึ่งเป็นมรดกภาพยนตร์ของชาติประจำปี 2563 โดยเมธากุล ชาบันวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 หอภาพยนตร์ได้จัดกิจกรรมภาพยนตร์สนทนา 45 ปีครึกฤทธิ์เยือนจีนด้วยการจัดฉายภาพยนตร์หม่อมราชวงศ์ครึกฤทธิ์ปราโมทย์เยือนจีนภาพยนตร์ที่เพิ่งได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกภาพยนตร์ของชาติประจำปีพ.ศ. 2563 ที่ผ่านมาโดยมี2วิทยากรรับเชิญคุณเตด บุญนาคหนึ่งในคณะทำงานที่รัฐบาลไทยส่งให้ไปเจรจาสถาปนาความสัมพันธ์ที่จีนก่อนหน้าการเดินทางของหม่อมราชวงศ์ครึกฤทธิ์ปราโมทย์ซึ่งต่อมาเป็นเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างปีพ.ศ. 2529 ถึง 2533 และอีกท่านก็คือคุณสุทธิชัยยุนผู้ร่วมเดินทางไปกับคณะผู้สื่อข่าวไทยในครั้งนั้นด้วยหม่อมราชวงศ์ครึกฤทธิ์เยือนจีนเป็นภาพยนตร์ที่ได้บันทึกเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์เมื่อครั้งที่หม่อมราชวงศ์ครึกฤทธิ์ปราโมทย์นายกรัฐมนตรีของไทยพร้อมด้วยคณะทูตและข้าราชการเดินทางเยือนผู้นำของสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ 30 มิถุนายนถึงวันที่ 6 กรกฎาคม 2518 ซึ่งนับเป็นครั้งแรกของหัวหน้าคณะรัฐบาลไทยในการเยือนจีนอย่างเป็นทางการหลังจากที่ไทยและจีนต้องเป็นศัตรูกันนับตั้งแต่ที่จีนเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบคอมมิวนิสต์เมื่อปีพ.ศ. 2492 และไทยก็เลือกยืนข้างสหรัฐอเมริกามหาอำนาจโลกเสรีประชาธิปไตยภาพยนตร์ชุดนี้ถ่ายโดยช่างภาพของสถานีโทรทัศน์ทีวี 4 ช่อง 9 โดยหอภาพยนตร์ได้รับมอบฟิล์มมาจำนวนหลายม้วนเป็นฟุตเทจภาพที่ยังไม่ได้ตัดต่อเรียบเรียงโดยส่วนที่หอภาพยนตร์นำมาจัดฉายให้ชมแบบเต็มๆในวันงานก็คือม้วนที่เป็นบันทึกภาพเหตุการณ์ในวันที่ 30 มิถุนายนซึ่งเป็นวันแรกที่คณะผู้นำไทยเดินทางมาถึงจีนและจบลงด้วยการกล่าวสุนทรพจน์ในงานเลี้ยงรับรองอันเป็นม้วนเดียวที่ได้บันทึกเสียงในเหตุการณ์จริงและเสียงบรรยายของคุณอาคม มกรานนท์ผู้สื่อข่าวที่ร่วมเดินทางไปด้วยวันประวัติศาสตร์หลังการฉายภาพยนตร์วิทยากรทั้งสองท่านได้ร่วมบรรยายเล่าประสบการณ์และเสริมข้อมูลเกี่ยวกับบริบทการเดินทางในครั้งนั้นทั้งสองท่านแสดงให้เห็นว่าการเดินทางในปี 2518 ของหม่อมราชวงศ์ครึกฤทธิ์เกิดขึ้นได้หลังจากมีการเจรจานอกรอบมาก่อนหน้านั้นหลายปีและเป็นการตัดสินใจทางการทูตและการเมืองที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของหม่อมราชวงศ์ครึกฤทธิ์อันเนื่องมาจากผลพวงความเปลี่ยนแปลงของภูมิรัฐศาสตร์โลกหลายประการทั้งการเยือนเวียดนามของประธานาธิบดีนิกสันในปีพ.ศ. 2515 การแพ้สงครามเวียดนามของอเมริกาโยงใยถึงการต่อสู้ระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยกับรัฐบาลไทยและท่าทีรัฐบาลไทยเองต่อการปรับสมดุลทางการทูตคุณเตด บุญนาคเล่าว่าเที่ยวบินของเราเป็นเที่ยวบินแรกที่บินโดยตรงระหว่างกรุงเทพกับปักกิ่งแล้วเป็นเที่ยวบินแรกที่ได้สามารถที่จะบินผ่านเวียดนามเหนือด้วยเพราะฉะนั้นในวันที่ 30 มิถุนายนแล้วก็วันที่ 1 กรกฎาคม 2518 มีอะไรต่อมีอะไรหลายอย่างที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกจะเห็นว่าภาพยนตร์เริ่มต้นที่จัตุรัสเทียนอันเหมินแล้วก็มีการนำขบวนไปรับที่สนามบินซึ่งเป็นรถจี๊ปรุ่นโบราณสีเขียวเหมือนกันทั้งหมดเหมือนกับรถที่เคยทำในเยอรมันตะวันออกถนนนั้นก็ยังอยู่แต่เดี๋ยวนี้ได้กลายเป็นถนนสำหรับชาวบ้านไปเพราะว่ามีทางด่วนจากสนามบินเข้าไปในกรุงปักกิ่งแล้วเราจะได้เห็นกรุงปักกิ่งในสมัยก่อนซึ่งยังอยู่ในระยะสุดท้ายของการปฏิวัติวัฒนธรรมประชาชนทุกคนยังถูกบังคับให้ใส่เสื้อเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นเสื้อสีขาวหรือไม่ก็เสื้อสีเขียวของทหารรถราก็แทบจะไม่มีที่จะมีก็จะเป็นรถของทางราชการเท่านั้นรถส่วนตัวก็ไม่มีแต่รถจักรยานชีวิตความเป็นอยู่ของคนจีนเมื่อ 45-50 ปีที่แล้วก็ไม่เหมือนกับจีนในยุคปัจจุบันเลยสักนิดเดียวสุนทรพจน์ของสองผู้นำ
ฉากที่สำคัญในภาพยนตร์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เยือนจีนนั้นคืองานเลี้ยงรับรองที่มีรองนายกรัฐมนตรีเติ้งเสี่ยวผิงเป็นเจ้าภาพต้อนรับคณะจากไทยได้แก่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมทย์พลเอกชาติชายชุนหวันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายอนันต์ปัญญารชุนเอกอัครราชทูตไทยประจำสหรัฐอเมริการวมทั้งนักการทูตและข้าราชการระดับสูงรวมทั้งคุณเตดในงานเลี้ยงดังกล่าวมีการกล่าวสุนทรพจน์โดยผู้นำทั้งสองชาติบนเวทีแต่ที่น่าสนใจก็คือเติ้งเสี่ยวผิงกล่าวสุนทรพจน์ขนาดยาวที่ชื่นชมไทยและแต่ในขณะเดียวกันนั้นก็ยังพาดพิงถึงสหรัฐอเมริกาในฐานะประเทศที่มุ่งแทรกแซงทางการเมืองของชาติอื่นในทางตรงกันข้ามหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์กลับตอบเติ้งเสี่ยวผิงเพียงสั้นๆเท่านั้นคุณเตดเล่าว่าคำปราศัยของเติ้งเสี่ยวผิงเป็นคำปราศัยทางการเมืองมีการลำดับประวัติศาสตร์มาอย่างละเอียดแล้วก็มีการประณามฝ่ายจักรวรรดินิยมด้วยแล้วตอนนั้นสงครามเวียดนามก็เพิ่งสิ้นสุดลงสหรัฐอเมริกาก็เป็นฝ่ายปราชัยอย่างที่เติ้งเสี่ยวผิงพูดและก็มีการพูดถึงว่ามีจักรวรรดินิยมสหรัฐอเมริกาซึ่งเขาไม่ได้เอ่ยชื่อสหรัฐอเมริกาแต่เรียกว่าจักรวรรดินิยมเฉยๆส่วนคำปราศัยของท่านนายกคึกฤทธิ์ปราโมทย์เราไม่ทราบมาก่อนเลยว่าเติ้งเสี่ยวผิงจะพูดในลักษณะการเมืองอย่างมากขนาดนั้นที่เราเตรียมการไปก็พูดแบบภาษาดอกไม้เป็นภาษาทางการทูตก็สั้นกว่าที่เติ้งเสี่ยวผิงมากแต่ก็ดีที่เราได้ฟังว่าทัศนคติของจีนต่อเหตุการณ์ในโลกขณะนั้นเป็นอย่างไรในมุมมองของสื่อมวลชนคุณสุทธิชัยหยุ่นซึ่งในขณะนั้นเป็นหนึ่งในผู้สื่อข่าวจากไทยที่ร่วมคณะเดินทางไปด้วยเล่าเสริมถึงบรรยากาศความรู้สึกของประชาชนไทยต่อการเดินทางครั้งประวัติศาสตร์ของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ทั้งนี้เพราะไทยกับจีนไม่มีความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการตั้งแต่ที่จีนได้เปลี่ยนการปกครองในปีพ.ศ. 2492อีกทั้งกระแสความหวาดกลัวคอมมิวนิสต์อยู่ในหมู่คนไทยยังถูกโหมกระพือด้วยโฆษณาชวนเชื่อและเรื่องต่างๆไม่นับว่าการมีหนังสือหรือหลักฐานว่าฝักใฝ่ฝ่ายจีนในทางใดทางหนึ่งถือเป็นความผิดตามกฎหมายการต่อต้านการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์เราก็โตมาด้วยโฆษณาชวนเชื่อมาตลอดว่าคอมมิวนิสต์จีนนี้อันตรายกับเรามากแต่นักข่าวรุ่นผมจะโชคดีหน่อยคือได้รับรู้อะไรมากขึ้นแล้วก็ได้คุยกับคนกว้างขวางขึ้นหน่อยก็ไม่ได้คิดว่าจีนร้ายแรงถึงขนาดนั้นแต่ความสัมพันธ์นั้นไม่มีเลยระหว่างไทยกับจีนในทุกรูปแบบพอบอกว่ามีการไปเจรจาอย่างเป็นทางการเปิดสัมพันธ์ทางการทูตก็ตื่นเต้นมากก่อนหน้านั้นเราก็รู้ว่ามีการส่งคนไทยไปเป็นตัวแทนอย่างไม่เป็นทางการมาระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าก็เขียนข่าวไม่ได้เพราะว่ามันผิดกฎหมายถ้าถามในตอนนั้นรัฐบาลจอมพลถนอมจอมพลประภาสก็ไม่ยอมรับว่ามีการติดต่อกับจีนจริงๆก็มีการทำอย่างไม่เป็นทางการตั้งแต่สมัยจอมพลป.แล้วแต่คุณสังพันธโนไทยส่งลูก2 คนไปอยู่กับโจเอินไหลแต่เราก็ไม่เคยแน่ใจว่าจะเปิดสัมพันธ์ได้จนกระทั่งประธานาธิบดีนิกสันไปเยือนจีนแล้วเราก็รู้ข่าวจากกระทรวงการต่างประเทศของเราเองว่าไทยเรากำลังปรับท่าทีต่อจีนในหลายๆเรื่องแล้วก็ประกอบกับปัจจัยต่างๆมันก็มาถึงจุดที่จะมีการเปิดสัมพันธ์กันขึ้นเบื้องหลังการเจรจานั้นเมื่อถามถึงกระบวนการเจรจาในการร่างแถลงการณ์ที่จะไปลงนามกับโจเอินไหลนายกรัฐมนตรีของจีนว่ามีการตกลงกันอย่างไรตลอดจนการปรับทัศนคติของคนไทยที่เห็นว่าคอมมิวนิสต์จีนนั้นอันตรายต้องทำอย่างไรคุณเตดเล่าว่าได้เริ่มต้นการเจรจาอย่างเป็นทางการกับจีนมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมพ.ศ. 2516ซึ่งปัญหาความมั่นคงสำหรับฝ่ายไทยมีอยู่2 ประเด็นด้วยกันก็คือการที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนสนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์ไทยและเรื่องที่คนไทยเชื้อสายจีนจะถือสัญชาติใดซึ่งท้ายที่สุดในแถลงการร่วมในครั้งนี้ก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกประเด็น
ในส่วนที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์จีนกับพรรคคอมมิวนิสต์ไทยก็เขียนไว้ว่าการเมืองของแต่ละประเทศเป็นเรื่องภายในสุดแล้วแต่ว่าคนไทยจะตัดสินใจอย่างไรว่าอยากจะมีการปกครองอย่างไรฝ่ายจีนไม่เกี่ยวข้องส่วนเรื่องเกี่ยวกับสัญชาติก็ได้แก้ไขไปในแถลงการร่วมว่าจีนสนับสนุนให้คนไทยเชื้อสายจีนได้สัญชาติไทยแล้วก็ให้เป็นคนไทยโดยสมบูรณ์และมีความจงรักภักดีต่อประเทศไทยแดนกำเนิดนี่เป็นประเด็นใหญ่2ประเด็นนอกจากนั้นแล้วก็ไม่ติดใจอะไรเท่าไหร่คุณสุทธิชัยเสริมว่าการเจรจาแต่ละครั้งตอนนั้นฉุกละหุกมากๆเพราะมีเวลาที่จะต้องร่างให้เสร็จและต้องสามารถบรรลุข้อตกลงต่างๆของทั้ง2ประเทศได้เพียง2สัปดาห์สุดท้ายก่อนที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชจะเดินทางมาเยือนจีนอีกทั้งรัฐบาลยังต้องทำความเข้าใจกับประชาชนถึงเหตุผลความจำเป็นในการเปิดความสัมพันธ์ทางการทูตกับจีนเพราะคนจำนวนไม่น้อยยังเห็นว่าคอมมิวนิสต์เป็นภัยคุกคามต่อไทยประกอบกับช่วงนั้นนายกรัฐมนตรีโจเอินไหลและท่านประธานเหมาต่างก็ป่วยอยู่พอสมควรจึงจำเป็นที่จะต้องเร่งดำเนินการให้ทันกับสภาวะสุขภาพของผู้นำจีนด้วยงานส่วนนี้เป็นงานประวัติศาสตร์จริงๆผมก็ดีใจที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณอนันต์ปัญญารชุนแล้วก็คุณเตดบันทึกเอาไว้ช่วงนั้นในกระบวนการตัดสินใจนั้นไม่ง่ายเลยตอนนี้เราจะมองไม่ออกหรอกว่ามันยากเย็นอะไรแต่ขณะนั้นการที่ประเทศไทยจะเปิดสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศจีนนั้นมันมีจุดละเอียดอ่อนหลายด้านรวมทั้งความมั่นคงของเราด้วยซึ่งความคิดความอ่านของฝ่ายความมั่นคงส่วนใหญ่ผมว่าไม่เห็นด้วยกับการเปิดสัมพันธ์กับจีนแต่เมื่อนายกคึกฤทธิ์บอกว่าเราต้องเดินหน้าทางกองทัพจำเป็นต้องเดินตามซึ่งเป็นวลีต่อมาว่าการเมืองนำหน้ากองทัพดังนั้นแต่ละจังหวะมันไม่ง่ายเลยอย่างที่เราดูเห็นในหนังเพราะว่าช่วงนั้นมีการต่อสู้กันทั้งเชิงความคิดเชิงนโยบายระหว่างนายกกระทรวงการต่างประเทศกับฝ่ายความมั่นคงซึ่งค่อนข้างจะหนักหน่วงรุนแรงและผมในฐานะเป็นนักข่าวก็อยู่ท่ามกลางความขัดแย้งนั้นเพราะว่าเราก็ต้องลงข่าวว่าท่านนายกคึกฤทธิ์ประกาศว่าจะถอนทหารอเมริกันออกเพราะว่านายกเห็นตอนนั้นแล้วว่าประธานาธิบดีนิกสันประกาศเวียดนามมิสเซชั่นแล้วอเมริกาเพื่อนเราบอกว่าไม่เอาแล้วเนี่ยเราจะอยู่อย่างไรในเมื่อจีนและเวียดนามเหนือเป็นผู้ชนะสงครามดังนั้นมันเป็นบรรยากาศที่อยู่ในสภาวะท่ามกลางเขาควายจริงๆการตัดสินใจของคุณชายคึกฤทธิ์ในเรื่องจีนนี้จึงเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญมากแล้วถูกจังหวะมากช้าไป6 เดือน1 ปีผมว่าจะลำบากกว่านี้เยอะเลยไม่เพียงแต่ส่วนที่จัดฉายให้ชมตลอดทั้งม้วนระหว่างการสนทนาหอภาพยนตร์ยังได้ฉายบางเหตุการณ์จากม้วนอื่นๆของสถานีไทยโทรทัศน์ทีวีสีช่อง 9รวมถึงฉบับฟิล์มขาวดำที่บันทึกโดยช่างภาพของสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งปรากฏให้เห็นเหตุการณ์สำคัญที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เข้าพบประธานาธิบดีเหมาเจ๋อตุงเพื่อให้วิทยากรทั้ง2 คนช่วยอธิบายเหตุการณ์เหล่านั้นรวมถึงบุคคลสำคัญที่เห็นโดยสังเขปเนื่องจากภาพยนตร์นั้นไม่ได้บันทึกเสียงใดๆนอกจากภาพยนตร์เหล่านี้ที่หอภาพยนตร์ได้อนุรักษ์ไว้ในการสนทนายังมีการกล่าวถึงภาพยนตร์เรื่อง7 วันในปักกิ่งที่สร้างโดยชัยโยภาพยนตร์โดยสมโพธิ์แสงเดือนฉายซึ่งมีการจัดทำเป็นโปสเตอร์ออกมาและมีผู้ให้ข้อมูลว่าภาพยนตร์ถูกเซ็นเซอร์ห้ามฉายอย่างไรก็ตามหลังงานสนทนาหอภาพยนตร์ได้สอบถามเรื่องนี้กับสมโพธิ์แสงเดือนฉายโดยตรงและก็ได้รับข้อมูลว่าไม่ได้ถูกเซ็นเซอร์แต่เป็นหนังที่สร้างไม่เสร็จจึงไม่ได้ออกฉายหลังการสารสัมพันธ์หลังจากภารกิจในการเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชคุณเตดได้เล่าถึงความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับทัศนคติของคนไทยที่มีต่อจีนว่าผมว่าเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะได้รับการต้อนรับจากมหาชนคนไทยอย่างดียิ่งแล้วเป็นการพลิกหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยประวัติศาสตร์การทูตไทยใครจะไปนึกนะว่าต่อมาจนถึงปัจจุบันต่อมานี้เราไปซื้อรถถังจีนซื้อรถหุ้มเกราะจากจีนเรือดำน้ำจากจีน
และจีนก็เข้ามาช่วยกองทัพไทยอย่างเต็มที่ในสมัยที่มีสงครามกลางเมืองในกัมพูชาจีนก็ส่งอาวุธช่วยส่งกระสุนมาอย่างเต็มที่ซึ่งในขณะนั้นจีนก็ได้ขาดกันกับเวียดนามทั้งที่เป็นคอมมิวนิสต์ด้วยกันคุณสุทธิชัยเล่าเสริมว่าอีกประมาณ5 ปีหลังจากเราเปิดสัมพันธ์แล้วเวียดนามก็มีประเด็นเรื่องการบุกกัมพูชาเติ้งเสี่ยวผิงก็ยังอยู่เป็นคนสั่งบุกเวียดนามเพื่อสั่งสอนเวียดนามวงการความมั่นคงของเราบอกว่าจีนช่วยไทยจริงๆเพราะจีนตีเวียดนามเพื่อให้เวียดนามดึงทหารตัวเองกลับไปฝั่งโน้นเพราะว่าเวียดนามมาอยู่ประชิดดินแดนไทยตรงชายแดนฝั่งกัมพูชานั่นเองนอกจากนี้คุณสุทธิชัยยังได้กล่าวถึงคุณค่าของภาพยนตร์ของหม่อมราชวงศ์ครึกฤทธิ์เยือนจีนไว้ด้วยว่าผมเชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดที่ได้บันทึกประวัติศาสตร์ของไทยในช่วงจังหวะที่ไทยต้องตัดสินใจระหว่างมหาอำนาจระหว่างอุดมการณ์ทางการเมืองระหว่างความอยู่รอดของไทยอยู่ตรงไหนการทูตกับความมั่นคงที่ไม่จำเป็นต้องยืนอยู่ข้างเดียวกันเสมอในเรื่องใหญ่ๆอย่างนี้เพราะมันเป็นผลประโยชน์ที่ขัดกันอยู่ในตัวดังนั้นภาพยนตร์เรื่องนี้ผมคิดว่ามีคุณค่าอย่างมหาศาลเลยทีเดียวท่านผู้ฟังท่านใดนะครับอยากจะเข้ามาชมภาพยนตร์ก็เข้าในเว็บไซต์ผมได้แปะลิงก์ไว้ตรงช่องบรรยายไว้ข้างล่างคลิปนะครับ